เฮ้ยเพื่อนกูมีอะไรจะถามว่ะอ่ะมึงว่ามาเลยมึงจะถามอะไรกูเนี่ยถ้ามึงไปสวนสัตว์อะแล้วเจอม้าลายอะมึงจะทำยังไงวะโอ้คำถามง่ายๆก็จับกล้องถ่ายรูปมาถ่ายรูปสิบ้ารออะไรวะงูวะผิดอ้าวแล้วทำไมอะมึงก็ไลน์ตอบสิวะผักอะไรอยู่กับที่ผักบุ้งไฟแดงโหยง่ายว่ะสาบผิดแล้วนะไอ้หนูอ้าวแล้วมันผักอะไรกันวะก็ผักวันประกันพรุ่งยังไงล่ะไอสัตว์ปลาอะไรบินได้มันน่าจะเป็นปลาทังก้านะปากีสถานแอร์ไลน์ยังไงล่ะเป้าหัวพ่อมึงอะพ่อครับคนใช้บ้านเราอะบอกว่าเห็นผีรีบหนีขึ้นรถเลยลูกบ้านเราอะไม่มีคนใช้นะลูกคุณคะบ้านเราอะไม่มีลูกนะคะอ้าวเฮ้ยกูลืมไปว่ากูยังโสดที่หว่าปลาละอะไรถึงสนามบินแล้วมันปลาอะไรของเองวะปลาละลงเครื่องยังไงเล่าเขามีแต่ปลาละส่งเครื่องเฟ้ยแกงอะไรทำให้กุ้งภูมิใจแล้วมันแกงอะไรของเองวะก็แกงส้มจะชมกุ้งยังไงเล่าเฮ้ยเมื่อวานกูไป7/11มาเว้ยเดินอยู่แม่งกูหายท้องตึ้งเลยว่ะอ้าวแล้วมึงเป็นไรวะกูเจอซุปไก่สกัดอะดิวันก่อนครับอ้าวทำไมล่ะครับวันนี้รวมไอสัตว์ไอคุณจินกล้องถ่ายรูปภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรแคปเจอร์รูปภาพล่ะโฟมเจอร์ดินสอเพนเจอร์หน้าต่างวินโดว์เจอร์ข้อมูลอินโฟเมเจอร์ดาเพจเจอร์ประตูดอเจอร์ทำใหญ่ดิจิทัลเจอร์ไอสัตว์ปักอยู่